สวัสดีครับพัฒนาช่อง Tech Adopt นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาคุยกับพวกเราให้เข้าใจแล้วก็พวกเราจะได้รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ระบบ IT งาน IT เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เน็ตเวิร์กหรือใดๆก็ตามแม้กระทั่งแอปพลิเคชันในองค์กรเนี่ยทำไมมันถึงมีปัญหาบ่อยๆนะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกองค์กรที่จะมีปัญหาบ่อยๆแต่ว่าจากประสบการณ์ที่เจอนะครับหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรเลยนะระบบ IT เนี่ยมันไม่เสถียรมันไม่ stable ปัญหามันเกิดแบบพุบๆโผล่ๆนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเราในฐานะที่เป็นคนดูแลระบบเนี่ยปวดหัวมากนะครับปวดหัวมากแล้วก็ถึงกับขั้นท้อแท้นะครับกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็จะไปไหนมาไหนเนี่ยบอกเลยนะว่ามันทำให้เราเนี่ยกังวลนะครับมันทำให้เรากังวลนะอย่าคิดว่านะครับตัวคุณเป็นคนเดียวนะอันดับแรกอย่าคิดว่าตัวเองเจอปัญหาเรื่องพวกนี้คนเดียวผมบอกเลยว่าหลายๆองค์กรเนี่ยนะครับแม้ว่าโลกมันเปลี่ยนไปว่ามันมีเทคโนโลยีสมัยใหม่นั่นโน่นนี่ต่างฮาร์ดแวร์แรงมีเทคโนโลยี virtualization มี CPU แรงๆมี memory ออกใหม่ CPU ออกใหม่บอกเลยว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันคนละเรื่องกับเรื่องการจัดการ IT ในองค์กรนะครับต่อให้ของมันเกิดใหม่ออกใหม่ดีกว่าก็ไม่ได้แก้ปัญหาพวกนี้องค์กรจำนวนมากเลยนะครับเจอปัญหาพวกนี้อยู่นะฮะแม้กระทั่งในปัจจุบันเนี่ยต่อให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยของมันมีใหม่อะไรต่างมารีเพสหรือออกใหม่ๆตลอดเวลาเนี่ยแต่ความเป็นจริงคือหน้างานเนี่ยในองค์กรต่างๆเขาไม่ได้ซื้อสินค้า IT หรือระบบ IT เนี่ยทุกปีนะความเป็นจริงคือไม่ได้ซื้อทุกปีนึกถึงผู้ประกอบการที่เขาต้องเจอโควิดที่เขาเพิ่งฟื้นตัวสินะครับว่าคำถามคือเขาอยากจะซื้ออยากจะลงทุนเพิ่มไหมในช่วงเวลานั้นเขาอาจจะเพิ่งทยอยกลับมาฟื้นตัวก็ได้ดังนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนว่ากระแสเทคโนโลยีมันไปแรงแต่มันไม่เกี่ยวกันนะครับสาเหตุที่แท้จริงที่ผมจะคุยให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยมันจะทำให้พวกเราได้ลองเทียบเคียงกับสถานการณ์ขององค์กรตัวเองว่าเอ้ยเป็นอย่างที่พี่รักพี่พัฒนานบอกหรือเปล่านะครับแล้วผมจะบอกวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาเนี่ยให้พวกเรานะครับซึ่งถ้าเอาความรู้และหลักการแนวทางนะครับหรือวิธีคิดในคลิปนี้นะเอาไปไตร่ตรองคิดดูนะครับคุณจะได้หนทางในการแก้ปัญหาที่ถ้าแก้ตามแล้วเนี่ยมันจะไปถูกทางและปัญหามันจะน้อยลงแน่นอนนะครับแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พวกเรานะครับฟังคลิปนี้ตั้งต้นจนจบคลิปนี้ไม่ใช่แลบแฮนด์ออนนะครับคลิปนี้ไม่ใช่แลบแฮนด์ออนนะครับจริงๆวันนี้เองเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะได้ทำคลิปนะครับแต่ว่าเพราะว่าใบหน้าแดงเพราะว่านะครับกำลังฟื้นฟูสภาพนะครับเจอแดดเจออะไรเงี้ยมาแล้วก็กำลังดูแลผิวหน้าอยู่นะครับนั่นแหละครับก็พวกเราเองเนี่ยนะหลายๆคนที่เจอปัญหาด้านไอทีนะครับนะแก้ไม่ตกสักทีเนี่ยเดี๋ยวลองฟังคลิปนี้ดูนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากช่อง Tech Adopt ไว้ในอ้อมใจของพวกเราด้วยจะบอกว่าไงไว้ในความรู้สึกที่ดีๆของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกพี่ก็อยากให้เข้ามาช่วย Subscribe นะครับตั้งใจว่าปี256เนี่ยเราจะทำ10,000 Subscriber นะครับนะตอนนี้เราก็เริ่มนะตั้งเป้าไว้สูงก่อนนะต้องตั้งเป้าไว้สูงก่อนนะครับผมเชื่อว่ามีคนที่สนใจด้าน IT เยอะแยะมากมายนะครับทั้งคนที่ทำงานแล้วก็น้องๆที่เขาจบใหม่นะครับช่องนี้ก็ทำความรู้ตรงนี้แหละไว้อย่างน้อยก็ช่วยส่งเสริมให้น้องๆหรือพวกเราทุกคนเนี่ยได้มีแหล่งเข้ามาหาความรู้เข้ามาดิสคัชชันกันเข้ามาเอาความรู้บางส่วนที่เป็นประโยชน์ไปจัมป์สตาร์ตตัวเองให้ตัวเองเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วบนความรู้ที่จริงที่แท้นะครับโอเคนะก็ฝากเข้ามานะครับถ้าอยากจะสนับสนุนช่อง Tech Adopt เนี่ยกดจอยตรงนี้มันจะมีนะครับให้จอยนี่ครับ Subscriber เราแฟนพันธุ์แท้สาวก Tech Adopt แล้วก็ VVIP นะครับสามารถที่จะเข้ามาซัพพอร์ตสนับสนุนช่องตรงนี้เลยนะครับแล้วจะได้อะไรก็อันที่หนึ่งเลยพวกเราอุดมการตรงกันการที่ผมมีพลังในการที่จะมาสร้างคลิปดีๆก็ประโยชน์แก่คนที่เข้ามาสนับสนุนแหละส่วนที่หนึ่งเลย
นะครับเสนอความคิดไอเดียมาก็จะเป็นเหตุในการที่เราเอาไปทำช่องนะครับแล้วก็การรีสปอนส์ที่รวดเร็วขึ้นจากทางช่องแน่นอนแต่ว่าต้องขอไว้ก็คือนะครับการที่เข้ามา subscribe ช่องเนี่ยไม่ใช่วัตถุประสงค์เพื่อนะครับพวกเราเนี่ยได้สนับสนุนแล้วต้องให้ช่องเราไปช่วยแก้ปัญหาเชิง troubleshooting ไม่ใช่นะครับแต่อยากให้เรานะครับทำหัวข้อคอนเทนต์ใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับที่พวกเราอยากจะให้ทำนะครับและยิ่งมันแมทช์กันอย่างเช่นเรามีทักษะที่มีประสบการณ์อยู่แล้วอันนั้นจะล้ำค่ามากทำให้พวกเราเอาประสบการณ์ที่มีดีอยู่แล้วและกล้าคอนเฟิร์มเนี่ยไปใช้งานได้เลยนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็สำหรับนะครับการรบกวนที่ไม่ใช่รบกวนดินะครับอยากให้พวกเราเล็งเห็นความสำคัญและเข้ามาสนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับซึ่งเป็นช่อง IT ที่น่าจะมีกี่ช่องไม่รู้ในประเทศไทยนะแต่ว่าถ้ามาเจอผมก็ถือว่าโอเคมีหลายช่องก็ดีแหละนะก็ subscribe ไว้หลายช่องแล้วกันนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะวันนี้ฟึดฟัดนิดนึงนะวันนี้ก็อยากจะคุยแบบสบายๆนะครับขอจิบกาแฟนิดนึงอันนี้เป็นกาแฟอเมริกาโน่นะจะขมๆนิดนึงนะครับคืออย่างนี้ฮะระบบ IT ในองค์กรต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่านะผ่านมือผ่านร้อนผ่านหนาวมานะเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ระบบ IT เนี่ยมันจะดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยพวกเราคิดว่ามันอยู่ที่ไหนล่ะมันอยู่ที่ใครล่ะนะครับอยู่ที่เจ้าของธุรกิจไหมอยู่ที่หัวหน้าที่ดูแลธุรกิจนี้ไหมหรืออยู่ที่ใครหรืออยู่ที่ IT ไหมหรืออยู่ที่ใครนะครับผมก็จะบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้ IT ในองค์กรทุกๆองค์กรเล็กองค์กรใหญ่สิ่งสำคัญก็คือมันจะต้องมีความเข้าใจก่อนยุคก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่มีความเข้าใจมันมีแต่ความต้องการว่าโอเคนะเดี๋ยวเราจะต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์ซื้อเน็ตเวิร์กซื้อมีอินเทอร์เน็ตนะหรืออะไรพวกนี้นะครับพวกนี้นะเราจะต้องมีไอ้พวกนี้นะเข้ามาใช้ในองค์กรซื้อคอมพิวเตอร์ซื้อ PC ซื้อปรินเตอร์ซื้อทุกอย่างเนี่ยมันก็คือมันจะเกิดแบบธุรกิจเนี่ยเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมองค์กรต่างๆก็เกิดขึ้นก่อนสเต็ปต่อมาก็คือเขาก็ลืมวางแผนกันนะครับองค์กรยิ่งมันเก่าแล้วองค์กรมีมานานแล้วเขาไม่ได้วางแผนกันแม้กระทั่งองค์กรเกิดใหม่ณปัจจุบันนะจะตั้งต้นองค์กรเนี่ยเขาก็ต้องเซตองค์คาพยพต่างๆขององค์กรให้เสร็จก่อนถูกไหมมีตำแหน่งผู้บริหารมีตำแหน่งดำเนินการมีตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญมีตำแหน่งฝ่ายนั่นฝ่ายโน้นฝ่ายนี่ต่างๆมี HR บัญชีฝ่ายขายจัดซื้อ IT Engineer ใช่ไหมครับฝ่ายวางแผนกลยุทธ์ฝ่ายอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นพอเกิดขึ้นมีฝ่ายขายนะครับฝ่ายที่ต้องบริการลูกค้าต่างๆพอเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องจัดตั้งระบบโครงข่ายซิสเต็มเพื่อที่จะให้บริการหรือทำงานร่วมกันภายในองค์กรและเป้าหมายก็คือเพื่อที่จะไปทำงานร่วมกับองค์กรอื่นหรือลูกค้าไอ้ช่วงเวลาชุลมุนตอนแรกอะนะถ้าการจัดตั้งองค์กรอะมันไม่ได้ดำเนินโดยคนที่มีประสบการณ์นะครับโอเคเขาอาจจะมีประสบการณ์ในแง่ของการจัดตั้งธุรกิจแต่ในการจัดตั้งตรงนั้นอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรือมาให้ความสำคัญกับ IT ตั้งแต่แรกนะครับผมบอกเลยเกือบทุกองค์กรนะครับน้อยองค์กรนักที่จะเริ่มต้นและคำนึงถึงทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งอินฟราสตรัคเจอร์ที่พวกเขาจะต้องทำงานนะครับโดยเฉพาะองค์กรขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยอาจจะไม่ได้คำนึงนะพวกนี้เลยแต่องค์กรขนาดใหญ่ขนาดกลางขึ้นมาหน่อยแล้วก็ขนาดใหญ่โดยมากนะครับจะมีการวางแผนก่อนอยู่แล้วองค์กรพวกนี้มีการวางแผนอยู่แล้วนะครับต่อให้มีการวางแผนอย่างไรก็ตามเนี่ยนะถ้าคนที่ขับเคลื่อนการทำงานตรงนั้นเนี่ยเขาไม่เข้าใจการวางแผน IT ก็จะเริ่มต้นโดยการที่เอาแบบ simple นะครับ simple ก็คือเริ่มต้นให้ได้ก่อนใช้งานให้ได้ก่อนนะครับมีระบบโทรศัพท์โอเคมีระบบ LAN มีระบบ Wi-Fi มีระบบอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับเซิร์ฟเวอร์ก็มีห้องเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมนะครับมีห้องเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นชุมสายเน็ตเวิร์กแบบสายและเป็นส่วนของชุมสายไร้สายด้วยเช่นเดียวกันระบบโทรศัพท์นะถ้าองค์กรยุคใหม่เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นจากอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลเลยอันนี้ดีบางองค์กรมันไม่ทันแล้วอันนี้คือพูดถึงเรื่องใหม่นะพูดถึงเรื่องใหม่ที่ว่าเริ่มจัดตั้งแล้วทำ
นะครับค่าได้คำนึงคือก่อนระบบก็จะเป็นระบบที่ดี ถ้าคนออกแบบดี ถ้าไม่ได้คำนึงถึงก็จัดตั้งเพื่อให้ใช้งานได้นะครับโดยมากซีนาริโอการที่จะมีระบบ IT ภายในองค์กรมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับแรกๆมันก็ใช้งานได้อาจจะ3-4-5 ปีแต่พอถึงจุดหนึ่งเลยเริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับผมจะละเลยเรื่องการจัดตั้งระบบ IT ตั้งแต่แรกเพราะอาจจะมีน้อยองค์กรนักที่พวกเราเข้าไปทำงานแล้วมันจะเริ่มต้นจัดตั้งระบบ IT ตั้งแต่เริ่มต้นองค์กรเริ่มต้นธุรกิจเลยนะครับแต่ถ้าคุณคือคนที่มีโอกาสนั้นนะสิ่งที่คุณจะต้องทำนั่นก็คือคุณก็ต้องวางแผนระบบต่างๆ IT ก่อนนะครับระบบในธุรกิจของคุณจะต้องใช้อะไรบ้างคุณจะต้องดีไซน์ระบบเพื่อรองรับ business ก่อนนะครับว่าในธุรกิจของเราที่จะตั้งขึ้นเนี่ยต้องทำงานอะไรบ้างรองรับอะไรบ้างระบบจะต้องจัดตั้งที่องค์กรหรือจะอยู่บนคลาวด์บางอย่างมันอยู่บนคลาวด์ได้องค์กรขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยมันอาจอยู่บนคลาวด์ได้ระบบธุรกิจขนาดใหญ่อยู่บนคลาวด์ไหมค่าใช้จ่ายเป็นยังไงอันนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่จะต้องไปตัดสินใจเองแต่ยังไงก็ตามถ้าตัดสินใจว่าระบบ IT มันจะต้องอยู่ที่องค์กรของเราซึ่งโดยมากองค์กรจำนวนเยอะมากนะครับโดยเฉพาะขนาดใหญ่ขึ้นมีน้อยองค์กรที่จะขึ้นคลาวด์เพราะเขาทราบอยู่แล้วว่าการขึ้นคลาวด์ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องกลับลงมานะครับท้ายที่สุดแล้วก็ต้องกลับลงมาเพราะว่า workload behavior ของ system มันไม่ได้แบบอยู่บนคลาวด์แล้วมันเจ๋งเสมอนะครับแน่นอนว่าคุณจะได้คือไม่ต้องวุ่นวายกับเรื่องการดูแล data center นั่นนู่นต่างๆนะครับถ้าคุณไม่ได้พร้อมที่จะต้องมีจัดตั้งห้องระบบ data center ต่างๆรวมทั้งคน IT ต่างๆมานะการขึ้นคลาวด์มันอาจจะเป็นทางออกก็ได้อันนั้นไม่มีปัญหาขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับคุณนะจะจัดตั้งระบบที่ออฟฟิศของคุณที่องค์กรของคุณนั่นแหละครับคุณก็ต้องมีการวางแผนระบบต่างๆนะที่จะเอาเข้ามานะระบบไฟฟ้าสำหรับห้อง Data Center แน่นอนว่าระบบไฟสำหรับอาคารสำหรับต่างๆมันมีอยู่ในแผนอยู่แล้วแต่เราพูดถึงเจาะจงลงมาที่ IT ระบบไฟฟ้าของห้อง Data Center ใช่ไหมครับไฟดับนานไหมถ้าดับนานแล้วจะต้องทำอย่างไรหรือยอมรับดาวน์ไทม์ได้ไหมได้เท่าไหร่ระบบ IT ที่ต้องจำเป็นมีอะไรบ้างต้องมีห้องเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะรองรับบริการระบบต่างๆอะไรบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องเริ่มคิดแล้วแผนผังเน็ตเวิร์กปัญหานะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่ได้วางแผนอย่างดีใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้คือจัดตั้งใหม่ก็แบบนี้ถ้าวางแผนอย่างดีณตอนแรกธุรกิจยังไม่โตก็ยังไม่ได้คิดว่ามันอาจจะต้องขยายอะไรต่างๆนะก็พอมันโตมันก็เกิดปัญหาภายหลังก็จะมีเช่นเดียวกันนะทีนี้เนี่ยสาเหตุที่ระบบ IT ระบบเซิร์ฟเวอร์ระบบเน็ตเวิร์กเนี่ยมันมีปัญหาบ่อยๆนะครับมันมีปัญหาบ่อยๆสาเหตุที่แท้จริงมันก็คือการออกแบบระบบที่ไม่ได้คำนึงถึงกันอันดับแรกเลยคือต้องการได้ของมาเพื่อรันธุรกิจและให้มันใช้งานได้โดยมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับดีขึ้นมาหน่อยก็คือให้มีระบบให้มีเซิร์ฟเวอร์ให้มีเน็ตเวิร์กให้มีอะไรต่างๆแต่ว่านะไม่ได้คำนึงไม่ได้เข้าใจเรื่องการออกแบบไม่เข้าใจเรื่องการออกแบบนะครับแต่ก็เป็นเบสิกมากหรือการออกแบบระบบเนี่ยต้องเข้าใจนะว่ามันไม่ใช่ว่ามีเซิร์ฟเวอร์นะครับเอาเซิร์ฟเวอร์มาลง virtualization ใช่ไหมครับรัน Linux ได้รัน Database ได้รันแอปเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วจบไม่ใช่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับเวลาคำว่าออกแบบระบบมันหมายความว่า Database จะต้อง sizing แบบไหน Database เซิร์ฟเวอร์ของเราเป็น SQL MySQL Enterprise Oracle หรืออะไรการออกแบบของเซิร์ฟเวอร์พวกนี้รวมทั้งลิขสิทธิ์ไลเซนส์ซอฟต์แวร์ต่างๆมันจะต้องเป็นยังไง CPU Core จะต้องดีไซน์เท่าไหร่ Memory จะต้องดีไซน์ยังไงสำหรับ Database ในโปรเจกต์เราควรจะเป็นยังไงต้องกี่ CPU Core ต้องกี่เท่าไหร่
คำว่าดีไซน์เนี่ยเราแยกเป็นหลายเลเวลนะครับถ้าเลเวลแบบภาพกว้างนะครับจะไม่ได้ใช้คำว่า high level หรือพวกนี้หรอกนะถ้าเลเวลแบบภาพกว้างเราก็อาจจะเห็นเหมือนไดอะแกรมแบบเนี้ยที่เห็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไดอะแกรมด้านขวามือเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคนมีเซิร์ฟเวอร์เข้าใช้อะไรยังไงต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นไดอะแกรมอีกแบบหนึ่งแต่ปัญหาที่แท้จริงก็คือตั้งแต่ต้นเลยว่าเอานะครับถ้าเราพูดถึง System Application ที่เอามาใช้ในองค์กรเราอาจจะคิดถึงแต่ว่ามีเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มี VM guest อยู่ข้างในก็เป็นรูปเซิร์ฟเวอร์ถ้าใช้ Virtualize ก็มี VMware คุณจะเป็น Nutanix คุณจะเป็น Hyper-V ก็แล้วแต่และแอปพลิเคชันพวกนี้อยู่ข้างบนอันนี้อาจจะมองเป็นการดูเหมือนดีไซน์เหมือนกันแต่มันไม่ได้ลึกพอเพราะงั้นการคำว่าดีไซน์มันมีหลายเลเยอร์ที่บอกนะครับ System Application คุณต้องเข้าใจเลเยอร์นะของแอปพลิเคชันปกติแล้วเวลาที่จะลงระบบหรือ deployment ระบบที่ใช้ในธุรกิจสิ่งแรกที่เขาจะต้องดูกับด้านกันก็คือว่าแอปพลิเคชันที่จะมาใช้เป็น ERP ใช่ไหมแอปพลิเคชันเนี่ย architecture ของแอปพลิเคชันมันเป็นอย่างไรมันไม่ได้มองแค่ว่าโอเคนะมันมี database มันมีแอป1แอป2มันมี API แล้วมันมี front end แล้วมี user ใช้ไอ้แบบนี้ก็เป็น system flow diagram แบบหนึ่งเหมือนกันนะครับแบบนี้มันก็คือ flow ของแอปแต่แอปพลิเคชันมันทำงานอยู่บน system เราก็ต้องเข้าใจความสัมพันธ์ของแอปพลิเคชันในธุรกิจเราว่ามันมี database มันมี front end กี่ตัวมันมี API กี่ตัวมัน relate กันยังไงบ้างมันเชื่อมต่อกันในเชิงแอปพลิเคชันมันใช้ IP หรือมันใช้ DNS หรือมันเชื่อมต่ออย่างไรระบบพวกนี้มันจำเป็นต้องเข้าใจด้วยเช่นเดียวกันมันเป็น logical system diagram ที่เชื่อมต่อนะครับ system design ของระบบนั้นๆก็จำเป็นต้องเข้าใจนะครับทีนี้ถ้า IT คน IT อย่างเรามาดูระบบให้องค์กรเราเข้าใจเรื่องเซิร์ฟเวอร์เราเข้าใจเรื่อง Network เราเข้าใจเรื่อง Storage เราเข้าใจเรื่อง Virtualization เราเข้าใจเรื่องอะไรพวกนี้ไฟวอลอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเข้าใจนะครับในระดับ System Infrastructure ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจว่าแอปพลิเคชัน Database นั่นโน่นนี่มันมีความเกี่ยวโยงกันอย่างไรข้างในขณะที่เราดู System Infrastructure อยู่อย่าลืมนะครับว่าข้างในเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาเช่นเดียวกันคือบางทีเนี่ยปัญหาระบบไม่มีประสิทธิภาพเกิดคอขวดบางครั้งเนี่ยมันเกิดคอขวดที่ Database บางครั้งมันเกิดคอขวดที่เว็บแอปพลิเคชันบางครั้งมันเกิดคอขวดจากเขาเรียกว่าอะไรจากการเชื่อมต่อระหว่างแอปพลิเคชันด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีก็คือในฝั่งของโปรแกรมเมอร์อาจจะเขียนโปรแกรมที่อาจจะจัดการทรัพยากรหรือไม่ได้ performance tuning หรือ best practice ในการที่จะเขียน source code query หรือเลือก driver อะไรพวกนี้อาจจะไม่นะครับอาจจะไม่ได้คำนึงถึงตรงนั้นนะครับแต่พอเรามามองนะครับพอเรามามองเชิง system infrastructure เฮ้ยเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็ยังมี performance เหลือๆนี่แต่ระบบมันเกิดปัญหาเกิดอะไรขึ้นการดีไซน์ system infrastructure นะครับก็ถือว่าโอเคดีไซน์ได้ถูกต้องแล้วไม่เห็นจะมีผลกระทบเลยไหนบอกว่ามันเวิร์กโหลดเยอะแล้วแต่ข้างนอกไม่กระทบอันนี้มันจะเริ่มเห็นละจะสังเกตไหมว่าสาเหตุของปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่ระดับ infrastructure นะไม่ใช่ระดับ CPU ไม่พอ RAM ไม่พอหรือ Network เกิดคอขวดนะครับถ้าดูจาก System Diagram ระบบข้างนอกเนี่ยไปดู Capacity on Demand ต่างๆทั้ง CPU Memory Network Disk หรือ Latency ก็พบว่าไม่เป็นปัญหาเลยมันระบบมันช้านะช้ากระทั่งใช้งานแอปพลิเคชันไม่ได้เนี่ยปัญหาที่แท้จริงคือเราเข้าใจ Layer ของ System Infrastructure แต่เราเนี่ยลืมนึกไปว่าคำว่า System Application มันก็มี System Application Architecture ของมันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Application Architecture เนี่ยมันจะต้องถูกออกแบบตั้งแต่แรกไปดูนะว่าถ้าผมพูดให้พวกเราอาจจะไม่เข้าใจถ้าไม่เข้าใจหรืองงนะพวกเราไปดูสิว่าสมมุติ deploy Microsoft ERP ที่เป็นตัว Exapta
ใช่ไหมฮะ Navision Exapta Navision หรือไม่หรือที่เป็นตระกูล SAP คุณไปดูนะครับเขาจะ recommend เลยว่าถ้าเป็น database server คุณจะต้องมีสเปคแบบไหนคุณจะต้องจูนนิ่งอะไรบ้างเขาอาจจะไม่ละเอียดแต่บอกเลยว่าคุณควรจะเลือก SQL Server Edition อะไรนะครับคุณควรจะเลือก Memory เท่าไหร่คุณควรจะมีดิสแยกยังไงคำว่า System Design ของผมขนาดเรื่อง Database อย่างเดียวเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดปัญหามาพอสมควรแล้วกับการที่คนแค่ติดตั้ง SQL Server เป็นติดตั้ง Oracle ได้หรือติดตั้งอะไรพวกนี้ได้เบื้องต้นไม่ได้เรียกว่า System Design แต่ System Design ในเชิงเฉพาะ Database ก่อนมันยังจะมี requirement เฉพาะว่านะครับถ้าคุณจะต้องติดตั้ง implement ระบบ Database เพื่อรองรับงานพวกนี้คนนี้คุณควรจะมีการ configuration แบบใดบ้างนี่คือการดีไซน์ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะรองรับงานนั้นๆเนี่ยหลายคนนะครับตกม้าตายเพราะว่าเนี่ยครับพอมันเกิดปัญหาจริงคุณก็เข้าไม่ถึงต้นตอแห่งปัญหาคุณก็จะวิเคราะห์ปัญหาไม่ถูกท้ายที่สุดหลายๆองค์กรก็แก้ปัญหาโดยการซื้อฮาร์ดแวร์ใหม่ซื้อเซิร์ฟเวอร์ใหม่ซื้อเน็ตเวิร์กสตอเรจใหม่ก็แก้ปัญหาไปผิดทางอีกเนี่ยพอไม่เข้าใจต้นตอของปัญหานะครับอันนี้แค่ยกตัวอย่างเรื่องของ System Application เพราะมันจำเป็นกับองค์กรอย่างพวก ERP ใช่ไหมครับจะเป็น ERP แบบพัฒนาขึ้นมาเองหรือ ERP ใดๆก็ตามนะครับ IT ที่ออกแบบนะไม่ได้เข้าใจแอปพลิเคชันที่อยู่ในธุรกิจว่าระบบในธุรกิจเนี้ยนะครับแต่ละส่วนมันจะต้องออกแบบ performance tuning หรือดีไซน์ยังไงนะครับ database design ควรจะเป็นแบบไหน application design server ควรจะเป็นแบบไหน application workflow ควรจะเป็นแบบไหนไม่ได้นึกถึงนะครับสาเหตุมันคือที่เห็นชัดนะครับคนที่เป็น software implementer กับคนที่เป็น infrastructure ที่เป็น implementer หรือคนที่ดูแล system infrastructure เนี่ยมันคือคนละกลุ่มกันนะครับพอเป็นคนละกลุ่มแล้วไม่ได้คุยกันอย่างดีหรือไม่เข้าใจกันอย่างดีเนี่ยมันก็จะเกิดคอน FLICT กันโดยส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเราเองเป็น IT แล้วได้มา handle งานขององค์กรนะครับต้องเข้าใจว่าองค์กรเขามีระบบ IT infrastructure เหล่านี้มาเพื่อเสิร์ฟอะไรเสิร์ฟธุรกิจและธุรกิจใช้อะไรธุรกิจก็ใช้แอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบพวกนี้ถูกไหมครับที่อยู่บน System Infrastructure พวกนี้ System Infrastructure น้ำไหลไฟสว่างทางราบรื่นนะครับเกิดปัญหาใดๆก็ตามไฟตกไฟดับไม่มีปัญหาเรื่องดาวน์ไทม์อินเทอร์เน็ตไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมครับพวกนี้นั่นคือสิ่งที่ System Infrastructure อาจจะต้อง provide ให้ซึ่งแน่นอนว่าการดีไซน์ตรงนั้นสำคัญไหมสำคัญอย่างยิ่งยวดเช่นเดียวกันนะแต่มันก็ยังไม่จบเพราะว่าระบบพวกนี้ก็ต้องให้บริการแอปพลิเคชันถ้าแอปพลิเคชันข้างบนเนี่ยนะครับในแง่ของ System Design เขียนอย่างไม่ดีนะครับถ้าเป็นซอฟต์แวร์ที่มันระดับโลกเนี่ยการเขียนซอฟต์แวร์พวกนี้มันผ่านระยะเวลามาอย่างยาวนานมันถูกแก้บั๊กถูก optimize มาเยอะแยะมากมายแล้วระบบพวกนี้อย่างเช่นซอฟต์แวร์สำเร็จอย่างพวก SAP ERP หรือ Microsoft Dynamics AX นะครับ Exapta ใช่ไหมหรือ Microsoft Navision หรืออื่นๆนะครับที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเนี่ยเขาดีไซน์มาดีแล้วนะครับเพียงแค่กับการที่จะมาติดตั้งมาลงเนี่ยคุณจะต้องทำการนะครับออกแบบระบบที่จะมารองรับมันในเชิง System Design ให้ถูกต้องการ Sizing ก็ต้องให้ถูกต้องเนี่ยปัญหาที่แท้จริงมันคืออยู่ตรงนี้นะครับถ้าทำไม่ถูกต้องหรือไม่เข้าใจเมื่อไหร่แรกๆจะใช้งานได้และต่อไปก็จะมีปัญหาเยอะถ้าแอปพลิเคชันพวกนี้ในส่วนของบั๊กของแอปพลิเคชันมันค่อนข้างที่จะน้อยละเพราะมันถูกใช้งานมาใหม่นะครับยกเว้นคุณเปลี่ยนเวอร์ชันก็อาจจะมีปัญหาบ้างในช่วงที่คุณ transform จากเวอร์ชันเก่าไปเวอร์ชันใหม่ในปัญหาที่แท้จริงของระบบพวกนี้ก็คือนะครับซอฟต์แวร์ flow ต่างๆที่ implement เนี่ยอาจจะโอเคดีใช้งานในฟังก์ชันต่างๆได้เต็มสตรีมแต่ว่าถึงจุดๆนึงมันอาจจะเกิดคอขวดก็ได้นะครับคำว่า System Design ยกตัวอย่างพวกเราให้เห็นชัด
พวกเราทราบใช่ไหมว่า Windows Server มีหลาย Edition แต่ละ Edition จะมีสเปคไม่เหมือนกันว่ามันรองรับ Memory ได้เท่าไรสูงสุดใช่ไหมครับรองรับมีฟีเจอร์อะไรแตกต่างกันใช่ไหมฮะมันอาจจะมีความแตกต่างด้านฟีเจอร์บางฟีเจอร์แล้วก็ในแง่ของการรองรับเขาเรียกว่าอะไรพวก CPU memory ที่แตกต่างกันอาจจะมีนะครับแต่อาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับสมัยก่อนมันอาจจะชัดอย่างเช่น Standard Enterprise เมื่อนานมาแล้วอย่างเช่น2008อาจจะรองรับ memory 64แต่ในขณะที่ Enterprise Unlimited หรืออะไรพวกนี้เป็นต้นมันจะมีอย่างนี้แต่ปัจจุบันก็ไม่ใช่อย่างนั้นต่อมา Database SQL Server Standard กับ SQL Server Enterprise ก็ใช้ memory ได้ต่างกันมี limitation เรื่อง CPU ที่แตกต่างกันรวมทั้งฟีเจอร์ของ SQL Server ก็แตกต่างกันไอ้เนี่ยพวกเนี้ยก็จำเป็นที่จะต้องนะครับเลือกใช้ให้ถูกต้องการเลือกใช้การออกแบบตั้งแต่ต้นไม่ถูกต้องนะครับพอถึงจุดหนึ่งที่ business มัน growth ข้อมูลมันเยอะมากทุกอย่างมันต้องอยู่ใน memory อยู่แล้วพวกนี้นะครับกลายเป็นว่ามีข้อจำกัดหรือข้อขวดที่ license ของ database ซะงั้นก็มีนะครับก็เป็นไปได้รวมทั้งอื่นๆก็เป็นไปได้อันนี้ผมเล่าให้ฟังในส่วนของเลเยอร์ที่เป็นปัญหาที่แท้จริงส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับที่คนที่ทำ IT Infrastructure เนี่ยนะครับโดยมากเรามาดูระบบภายหลังที่เขา implement ไปแล้วแต่คน implement น่ะมันไม่ได้อยู่ที่องค์กรเราแล้วถูกไหมคน implement ก็กลับบ้านไปแล้วคนที่ดูแลระบบตรงนี้คือเราพอเราเองเนี่ยดูเฉพาะข้างนอกนะครับซึ่งเป็นซิสเต็มที่ห่อหุ้มพวกนี้อยู่แต่ปัญหามันเกิดจากเนื้อในพอเราไม่รู้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราอาจสันนิษฐานปัญหาผิดเพราะงั้นวิธีแก้ปัญหาที่แท้จริงคือในถึงขั้นตอนนี้คือเราต้องเข้าใจ System Architecture ของซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันภายในองค์กรของพวกเราด้วยนะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่าพวกเราเองอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้แต่เราเชี่ยวชาญเรื่องข้างนอกไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราตีความผิดมันจะเกิดการลงทุนที่ผิดพลาดแล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อลงทุนไปแล้วมันก็ไม่แก้ปัญหาเพราะปัญหามันยังอยู่ถูกไหมครับคุณแค่เปลี่ยนที่อยู่ให้มันนะผมเจอมาเยอะมากแล้วก็น่าเห็นใจเพราะบางครั้งเนี่ยนะครับไปเจอตอนสายแล้วก็มีนะครับแต่ถ้าเจอตอนตั้งแต่แรกก็ไม่มีปัญหาผมเคยเข้าไปแก้ปัญหาให้องค์กรหลายๆองค์กรแบบนี้เป็นแบบคอนซัลท์แล้วก็ขายเซอร์วิสเข้าไปนะครับไม่ได้ขายฮาร์ดแวร์แต่ถ้าต้องขายฮาร์ดแวร์เข้าไปก็จำเป็นนะครับซึ่งงานพวกนี้ที่ขายเข้าไปโดยมากเนี่ยแทบจะไม่ต้องนำเสนอแต่เรื่องของอุปกรณ์เลยมันเป็นเรื่องรองไปเลยมันเป็นเรื่องความเข้าใจในเรื่องของ System หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับองค์กรจำนวนมากณปัจจุบันเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญกับตรงนี้แล้วก็สรรหาเครื่องไม้เครื่องมือมามอนิเตอร์ System ต่างๆที่เป็น Logical System Database บ้างอะไรต่างๆบ้างเซิร์ฟเวอร์ต่างๆบ้างที่รันแอปพลิเคชันพวกนี้จำเป็นจะต้องหา tools มาคอย monitoring เพื่อเห็นการใช้ทรัพยากร workload ต่างๆนะครับแม้กระนั้นก็จริงแต่ก็ยังไม่วายที่จะวุ่นวายเกิดปัญหาอยู่ดีนะครับโอเคไหมอันนี้อาจจะลึกหน่อยนะแต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคือเรื่องพวกนี้วิธีแก้คุณจะต้องถ้าคุณไม่รู้นะตอนนี้คุณต้องเข้าไปแกะความสัมพันธ์ของแอปพลิเคชันของคุณเซิร์ฟเวอร์ของคุณมีระบบ Database มีแอปกี่ตัวมีต่างๆโฟลว์ของการใช้งานเป็นยังไงข้อขวดความลำดับการเชื่อมการวิ่งเข้ามาอย่างเช่นตั้งแต่ด่านหน้าเข้ามาหาเซิร์ฟเวอร์ด่านหน้ามันวิ่งไปเซิร์ฟเวอร์ไหนบ้างคุณควรจะรู้ทั้งหมดเพราะบางครั้งปัญหามันช้ามันอาจจะไม่ได้อยู่ Database มากอยู่มันอาจจะข้อขวดที่แอปพลิเคชัน Call Service กันเองก็มีนะเป็นต้นโอเคไหมครับทีนี้กลับมาเรื่องที่มันอาจจะเข้าใจง่ายขึ้นกว่าเดิมปัญหามันอาจจะไม่ได้ลึกเท่าที่ผมบอกเมื่อสักครู่ปัญหาระดับที่ลึกน้อยลงแล้วกันก็คือตื้นขึ้นมาก็คือเราเองเนี่ยไม่ได้วางแผนการใช้งาน IT ในองค์กรอย่างเช่นเรารู้แต่เรื่อง Active Directory เรารู้แต่เรื่อง Microsoft Active Directory ถูกไหมครับว่ามันสร้าง user ได้มันจอยโดเมนเอาคอมพิวเตอร์จำนวนหลายร้อยพันเครื่องหมื่นเครื่องก็ได้มาจอยแต่ว่าเราไม่ได้เข้าใจมันจริงๆว่าเราเองเนี่ย System Architecture ของระบบ Active Directory เนี่ยมันเป็นอย่างไรมัน deployment ยังไงมันทำยังไงนะครับ best practice เวลาคุณจะต้องให้เข้ามาจอยโดเมนคุณจัดการเรื่อง IP ที่ส่งไปยัง user อย่างไร
ใช่ไหมครับเซิร์ฟเวอร์อยู่ด้านหลังไฟวอลอยู่หน้าไฟวอลหรืออะไรพวกเนี้ยคุณก็ไม่ได้เข้าใจแต่สิ่งที่คุณรู้ก็คือมี AD อย่างเดียวเท่านั้น อันนี้ก็ไม่พอคุณไม่ได้คุณรู้แต่เซตอัพเป็นแต่คุณไม่รู้ implementation เนี่ยมันจะเข้าเราจะต้องเข้าใจว่านะครับระบบในองค์กรของเรามันมีทั้งระบบเน็ตเวิร์กมีระบบจ่าย IP ใช่ไหมครับมีระบบ client มี user นะครับเราจะต้องจัดการยังไงบางคนเนี่ย implementation design ระบบ active directory ภายในองค์กรไม่ถูกต้องปัญหาก็เกิดเนืองๆและปัญหาพวกนี้ปัญหาใดก็ตามแล้วที่เป็นเกี่ยวข้องกับ user เนี่ยนะพวกเรามันเป็นปัญหาที่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นร้ายแรงกว่า data center พังนะอันนี้อาจจะไม่ขนาดนั้นอันนี้ผมก็อธิบายเวอร์ไปคือปัญหาของ user ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นบ่อยถ้าคุณวางระบบไม่เป็นเนี่ยปริมาณงานเนี่ยมันจะเยอะมากในขณะที่ server data center ของคุณผมกล้าฟันธงเลยว่าปัญหามันน้อยเพราะอะไรถ้าคุณออกแบบอย่างถูกต้องปัญหาจะไม่มีแต่ถ้าคุณออกแบบไม่ถูกต้องคุณไม่ได้ให้ความสำคัญสาเหตุที่มันมีปัญหาเยอะๆก็คือการออกแบบระบบไม่ถูกต้องนี่แหละต่อให้ระบบ Active Directory ที่ใช้กันทั่วโลกเนี่ยออกแบบมันดีนะแต่ออกแบบไม่เป็นออกแบบจากเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่ได้เข้าใจแค่ Set up Deploy DC Promo เป็นหรือ Promote Domain เป็นต่อให้คุณมี additional นั่นโน่นนี่สมมติแต่คุณ deployment ไปให้ client user ต่างๆใช้อย่างไม่ถูกต้องไม่เข้าใจผลก็คือในเมื่อมันทำไม่ถูกต้องมันเอาใช้ในวิธีการที่ไม่ถูกต้องปัญหามันก็จะเกิดผุบโผล่อย่างแน่นอนวิธีแก้คือคุณจะต้องไปเข้าใจเรื่องภาพรวมการใช้งานตั้งแต่ user ใช้งาน active directory คุณควรจะมีการจัดการยังไง IP ที่ส่งไปถึงพวกเขาเหล่านี้จะต้อง set up ยังไงเนี่ยคุณต้องเข้าใจเรื่องตรงนี้เรื่องเมลก็เหมือนกันนะครับคุณบอกว่าโอ้ยเซตอัพอีเมลเองเนี่ยมันวุ่นวายคุณเลยไปใช้คลาวด์นะครับองค์กรที่มียูเซอร์ไม่เยอะเนี่ยการที่ไปใช้คลาวด์จะเป็น Office 365 หรือ Google Suite อะไรพวกนี้นะไม่มีปัญหาหรอกมันจ่ายต่อปีไม่ได้เยอะมากแต่ลองเป็นองค์กรที่50คนหรือ100คนสินะครับคุณจะต้องจ่ายทิ้งจ่ายขว้างซ้ำๆจริงๆจะบอกว่าจ่ายทิ้งจ่ายขว้างก็คงไม่ได้เพราะว่าคุณจ่ายแล้วคุณได้ใช้นะครับองค์กรขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ยนะครับ20-30 คนเนี่ยบอกเลยใช้พวกนี้ก็จะดีตรงที่ไม่ต้องมานั่งมีห้อง Data Center มีฟิก IP มาอะไรต่างๆแต่องค์กรขนาดใหญ่เขามี Infrastructure ที่เขามีอยู่แล้วเขามีการจ่ายพวกนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าองค์กรขนาดที่มีคนเยอะๆเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อปีเนี่ยที่จะต้องจ่ายมันซ้ำๆทุกปีอย่างเช่นคุณต้องจ่ายปีละ400,000 500,000 3 ปีก็ล้านกว่าคำถามคือใน3 ปีถ้าเทียบ budgeting กันเนี่ยเรามาทำระบบที่มันเป็น on premise แล้วออกแบบระบบดีๆนะครับมีระบบป้องกัน spam firewall มี fix IP ที่ดีแล้วก็มี exchange server สมมุตินะที่เป็น on prem นะครับคุณก็จะได้จ่ายบางส่วนเท่านั้นคุณจ่ายไลเซนส์ซื้อแบบขาดเข้าใจใช่ไหมครับซื้อแบบขาดมันไม่ต้องมารีนิวทุกปีนะครับอันนี้คือข้อดีนะแต่ว่าทั้ง2แบบที่อธิบายให้ฟังมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจบใจที่จะไปใช้แบบคลาวด์เลยกับจบใจที่จะใช้ออนพรีมมันมีจุดบาลานซ์กันก็คือมันมีจุดตัดการลงทุนอยู่แล้วนะครับมันมีจุดตัดการลงทุนอยู่แล้วจุดแรกๆก็คือการลงทุนแบบคลาวด์อาจจะคุ้มกว่าไม่มีปัญหาแต่ถึงจุดหนึ่งคุณต้องจ่ายเยอะขึ้นจุดตัดนั้นจะเป็นจุดที่บอกว่าโอ้โหจ่ายเงินแต่ละปีถ้าเราสร้างระบบเองแล้วเราทำให้ดีเนี่ย3 ปียังไม่ถึงล้านเลยก็อาจจะเป็นไปได้ถูกไหมครับหลังจากนั้นปีที่4ปีที่5คุณต่อนิดหน่อยมีงบประมาณที่ต้องจ่ายกับเรื่องระบบเมลและ security พวกนี้ไม่ได้เยอะมากอันนี้ก็แตกต่างนะครับแล้วทีนี้เนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นปัญหาที่แท้ true ที่แท้จริงเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับระบบพวกนี้ก็เช่นเดียวกันแหละอันที่1เลยมันก็คือการ1ถ้าคุณทำระบบเมลเองอันนี้ขอยกตัวอย่างระบบเมลมันเห็นภาพชัดระบบเมลปัญหาของระบบเมลคือส่งแล้วส่งไปติดแบ็คลิสต์ส่งแล้วส่งไปทางแล้วคลีนโอเคไม่มีปัญหานะครับแต่ส่งไปแล้วติดแบ็คลิสต์ส่งเมลไม่สเตเบิลไม่ได้ก็เสียหายกับธุรกิจอีกละกับอีกอันนึงก็คือรับอีเมลรับเข้ามาแล้วนะครับปกติเนี่ยสแปมมันมี 80% อยู่แล้วของอีเมลทั้งหมดอย่างเช่นมีอีเมล100 ฉบับนะครับ80 ฉบับเนี่ยเป็นอีเมลที่เป็นสแปมเป็นอีเมลขยะ
20%เนี่ยก็ยังมีอีเมลในธุรกิจจริงๆเหลือแค่ 5% เองทีนี้เนี่ยกับการที่ไม่ได้เข้าใจในการออกแบบระบบแล้วก็ตั้งค่าอย่างถูกต้องเนี่ยสักแต่ว่าเอ้ยเราก็มีระบบนี้มีคำว่ามีคือมีนะครับคำว่ามีคือมีแต่มันจะเวิร์กไหมล่ะมันก็ขึ้นอยู่กับอะไรฮะการตั้งค่าที่ถูกต้องสาเหตุที่มันมีปัญหาซ้ำๆซากๆบ่อยๆก็คือคนทำไม่เข้าใจคุณต้องหาคนที่มีความเข้าใจทำหรือตัวคุณเนี่ยต้องเข้าใจว่าจะทำให้มันเวิร์กได้อย่างไรเข้าใจใช่ไหมครับปัญหาคือตรงนี้ปัญหาที่แท้จริงคือตรงนี้การออกแบบอย่างไรนะครับต่อให้คุณมีระบบเมลกับนะครับโดยที่คุณเองเนี่ยรู้แบบงูปลากับคนที่เขารู้ระบบเมลที่เขาเคย implement มาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าระบบเมลมันมีตั้งแต่เรื่อง DNS การตั้งค่า DNS Public เพื่อป้องกันเรื่องสแปมมันก็มีการตั้งค่าสแปมไฟวอลหรือเมลเกตเวย์ของคุณว่าคุณจะต้องจูนนิ่งมันอย่างไรให้กรองแบบไหนให้อะไรยังไงมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งด้วยที่คุณจะต้องรู้เข้าใจแต่คุณดันไม่รู้และไม่เข้าใจตั้งแต่ข้างบนเรื่อง Public DNS ตั้งแต่ Mail Gateway หรือ Firewall Mail Firewall Security อันนี้ก็นั่นแหละมันก็จะมีปัญหาเยอะระบบข้างในที่เป็นแม้กระทั่ง Exchange Server และ Client อีกคุณก็ไม่เข้าใจคุณรู้แต่ว่ามันคือระบบเมลแต่คุณไม่ insight มันคุณไม่ลึกแน่นอนว่าปัญหาคุณก็จะเยอะที่ผมพูดมาเยอะแยะมากมายเนี่ยผมอยากจะบอกพวกเราว่าโดยมากพวกเราเจอปัญหาเหล่านี้เพราะว่าเราเองเนี่ยรู้ไม่ครบนะครับระบบเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยเรารู้ลึกไหมเราเข้าใจมันไหมทำไมมีเซิร์ฟเวอร์1ตัว2ตัวแล้วมี3ตัวทำไมนะครับมันเราอาจจะไปรับฟังความรู้ทางการตลาดที่เราเป็นงานสัมมนามาว่ามันมีเซิร์ฟเวอร์3ตัวทำเน็ตเวิร์กกันซิงค์ข้อมูลกันอยู่เป็น HCI เป็นอะไรพวกนี้คำถามคือเรารู้ไหมว่าจริงๆแล้วระบบพวกนี้ถ้ามันเกิดปัญหามาเลเวลของปัญหามันกระทบกับแอปพลิเคชันเราขนาดไหนเรารู้ไหมถ้าเราไม่รู้ก็แสดงว่าเราแค่บริโภคเทคโนโลยีแต่เราไม่รู้อะไรเลยมันก็จะเกิดปัญหาได้อย่างง่ายๆนะครับในวันที่คุณเอามารันเนี่ยนะครับคุณมีระบบพวกนี้แต่คุณบอกว่าระบบพวกนี้มันนะครับมันพึ่งพาเน็ตเวิร์กมันเป็นเน็ตเวิร์กดิสทริบิวเต็ดนะครับซอฟต์แวร์ defined storage ใช่ไหมครับ compute defined system อะไรพวกนี้มันก็อยู่บนเน็ตเวิร์กนะครับถ้าสมมติว่ามีโนดตายแล้วทำไงมันต้องมีการรีทิวแล้วถ้าคุณออกแบบเน็ตเวิร์กแบบจำกัดจำเขี่ยล่ะอย่างเช่นคุณไม่ได้ redundant network ล่ะแล้วเป็นยังไงไหนคุณบอกว่าคุณให้ความสำคัญไงนะครับแล้วมันต่างกับระบบที่มี1เครื่องหรือมี2เครื่องหรือมี3เครื่องแบบเดิมๆแล้วมาต่อ storage ที่แชร์พูลกันล่ะแล้วคุณรู้หรือยังว่า workload ของคุณเป็นยังไงระบบคุณเชื่อมโยงกับระบบเหล่านี้กันอย่างไรนะระบบของคุณพฤติกรรมเป็นยังไงระบบของคุณซดแรมเยอะอย่างเดียวเท่านั้น Core CPU แทบไม่ได้ใช้หรือระบบของคุณเนี่ยมันซัดทุกอย่างเลยมันซัดทั้ง CPU memory storage นะครับเพราะงั้นการขยายเพิ่มทีละโหนดทั้งโหนดเนี่ยใช่เลยแต่ความจริงหลายองค์กรเนี่ยนะไปเห่อกับเรื่องพวกนี้โดยที่ไม่เข้าใจนะครับปัญหาที่เขาเจอคืออะไรรู้ไหมครับพื้นที่ไม่พอกับแรมไม่พอบางรุ่นเนี่ยมันไม่โดยมากมันจะเพิ่มแรมได้แต่สตอเรจเนี่ยยากบางครั้งเนี่ยในระบบบางระบบเนี่ยมันไม่มีคือมันเซต3โหนดมาให้อย่างเงี้ยปัญหาก็คืออะไรดิสมันไม่พอไง3โหนดคุณจะขยายดิสได้ไงถ้าคุณไม่ใช่เป็นรุ่นที่มันเพิ่มดิสได้นะคุณไม่มีที่เสียบแล้วทำไงคุณต้องซื้อโหนดใหม่เขาบอกว่าโหนดใหม่เนี่ยอาจจะไม่ต้องเท่ากับโหนดเก่าก็ได้ก็ใช่นะครับไม่เถียงแต่ว่าพอคุณไม่เข้าใจเอาโหนดใหม่มาใหญ่กว่าความไม่บาลานซ์ก็เกิดขึ้นแล้วถ้ามันเกิดโหนดใหญ่เสียล่ะแล้วทำไงก็เกิดอะไรที่ไม่คาดฝันตามมาเยอะก็จะสรุปนะมันจะนานเกินไปว่าสาเหตุเลยนะหลักๆเลยนะที่ทำให้ระบบต่างๆไม่ว่าจะระบบใดๆก็ตามเนี่ยนะครับเราที่เกิดขึ้นกับองค์กรละคือ1ละเราไม่ได้ให้ความสำคัญหรือไม่ได้มุ่งความเข้าใจไปถึงว่าระบบปัจจุบันเนี่ยจะต้องออกแบบอย่างไรการออกแบบระบบมันจึงสำคัญมากนะครับมันออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจตรงนี้มันรองรับงานอะไรบ้างงานแต่ละงานมันมีความเชื่อมโยงเชิงซิสเต็มข้างในอีกทีหนึ่งอย่างไรงานแต่ละงานเนี่ยมันใช้ทรัพยากรในรูปแบบไหนเนี่ยมันคอนซูมอะไรนะและโกรธของระบบเราหรือดีมานด์ของระบบที่ใช้ทรัพยากรต่างๆมันเป็นยังไงเราก็ไม่รู้เนี่ย
นะครับแต่เราเนี่ยฟังเข้ามาว่าให้เป็นแบบนี้และหลังองค์กรก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับสิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขในตอนนี้นะครับตั้งต้นกับสิ่งที่มีอยู่ก่อนนะครับตั้งต้นกับสิ่งที่มีก่อนปัญหาที่แท้จริงที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆเนี่ยยิ่งเกิดขึ้นแล้วแบบผุบโผล่หมายความไงระบบที่มีปัจจุบันดีไซน์ไม่ถูกต้องพอดีไซน์ไม่ถูกต้องวิธีการแก้ปัญหาของคุณก็ไม่ถูกต้องแสดงว่าความรู้ของเราไม่ถูกต้องความรู้ความเข้าใจในระบบที่เราดูแลอยู่ไม่ถูกต้องสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือแล้วถูกต้องคืออะไรคุณจะต้องหาคนที่มีความเข้าใจแหละไปแก้ปัญหาคุณไม่สามารถแก้ปัญหาที่ตัวเองเป็นอยู่ได้ในขณะที่คุณยังไม่เข้าใจปัญหาคุณต้องหาคนที่คุณจะต้องเก่งกว่าปัญหานั้นคุณจะแก้ปัญหาได้ถูกไหมครับถูกไหมพี่รักพูดถูกไหมเพราะงั้นถ้าเราเองเนี่ยเก่งกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในองค์กรของเราบอกเลยไม่ต้องถึงมือคนอื่นพวกเราเอาอยู่ผมเชื่อแต่ถ้าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเราเองก็งมมานานก็แสดงว่าการออกแบบระบบนั้นอาจจะไม่ถูกต้องหรือตัวคุณเองมีความรู้ไม่ถูกต้องนะครับเราต้องรู้เรื่องนี้ให้ไวนะครับถ้าคุณประยุกต์ความรู้ตรงนี้นะครับว่าเราเองเนี่ยไม่ได้เข้าใจทั้งหมดของระบบติดอยู่ตรงไหนอะไรไงนะครับเราต้องแกะแงะมันออกมาดีไซน์มันควรจะเป็นอย่างถูกต้องตรงไหนนะครับต่อให้เป็นของเก่ามันก็ปัดฝุ่นเรื่องการออกแบบได้มันก็ปัดฝุ่นเรื่องการออกแบบได้ถ้ามีการออกแบบระบบที่ถูกต้องและเรามี work instruction การทำงานที่ถูกต้องเราเข้าใจมันอย่างแท้จริงปัญหามันเกิดขึ้นได้แต่เราแก้ขึ้นได้และเรารู้ด้วยซ้ำว่าปัญหานี้อาจจะเกิดมันเกิดเพราะอะไรมันอาจจะเกิดคุณสามารถออกแบบระบบนะครับถ้าบัดเจ็ตน้อยเอาแบบนี้ไปก่อนบนความเข้าใจว่าดีไซน์นี้มันมีจุดอ่อนอะไรแล้วคุณก็หาวิธีการจัดการจุดอ่อนคุณก็จะได้ระบบที่ลงทุนไม่สูงมากแน่นอนมันก็แลกมาด้วยความที่จะต้องหาอะไรมาลดจุดอ่อนกับการยอมรับปัญหาบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วอาจจะใช้เวลาหน่อยเป็นต้นใช่ไหมแต่ถ้าคุณไม่ยอมรับคุณก็ต้องดีไซน์ระบบให้มันแก้ไขจุดอ่อนนั้นไปเลยมันอาจจะมีจุดอ่อนอื่นแต่ยอมรับได้และก็ไม่กระทบมากอันนี้คุณก็โอเคอย่างนี้เป็นต้นนะครับและในแง่ของการดูระบบนะครับให้ระบบทำงานได้พร้อมทำงานมีความปลอดภัย user ด้วย user เราเองก็ต้องเข้าใจ user ว่า user ต้องตั้งค่ายังไงให้ถูกต้องอะไรยังไงการตั้งค่าแบบอัตโนมัติทำอย่างไรถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิด error นี้เกิดแบบนี้คุณรู้เลยทันทีแล้วคุณก็โทรไปแนะนำว่าแก้ปัญหาแบบนี้ถ้าคุณทำได้แบบนี้นะครับปัญหาที่พี่รักบอกว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยคุณก็จะแก้ได้โอเคไหมนะครับคลิปนี้ผมเชื่อว่าก็น่าจะเกิดประโยชน์นะก็น่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเราแหละนะครับลองฟังแล้วก็ถ้ามีคำถามนะครับถามมาได้ภายใต้คลิปนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะเอาคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับเจอกันถ้าอยากจะให้คุยเรื่องไหนให้ฟังแบบอาจจะไม่ใช่แลบถามมาได้เลยประสบการณ์ที่มีถือว่าเอามาแบ่งปันได้นะครับเอามาแบ่งปันได้แล้วก็ที่เล่าให้ฟังแล้วใช้งานได้จริงหรือเรื่องต่างเนี่ยก็ฟีดแบ็กกลับมานะไม่อยากบอกว่าสิ่งที่พี่รักพูดเนี่ยนั่นโน่นนี่แน่นอนนะครับแต่ก็อยากจะให้พวกเราฟีดแบ็กมาแต่ถ้าพวกเราทุกคนฟีดแบ็กมาว่าความรู้ประสบการณ์พี่รักพี่พัฒนาเนี่ยโอเคนะครับพี่อย่างนั้นโน่นนี่นะครับก็ผมก็โอเคนะนี่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับแต่อย่างหนึ่งที่พี่กล้าการันตีคือประสบการณ์นี้มันถูกแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าของบริษัทพี่มาเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับเพราะงั้นแนวคิดตรงนี้เนี่ยมัน 99.99 แต่ถ้าพวกเราฟีดแบ็กมามันยิ่งเป็นพลังให้ผมเนี่ยนะครับมีกำลังใจในการที่จะมาคุยเรื่องพวกนี้นะให้พวกเราฟังมากขึ้นแล้วพวกเราความรู้ตรงนี้ไปเนี่ยนะครับแทนที่จะไปนั่งคิดเองเองเสียเวลาแล้วไม่ชัวร์อีกนะครับพี่คอนเฟิร์มให้จบโอเคไหมครับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ